วันนี้เป็นวันสงกรานต์ สุขสันต์วันสงกรานต์นะคะทุกคนสวัสดีปีใหม่ไทยนะคะวันนี้วันที่19แล้วนะคะเราใกล้จะจบซีรีส์นี้เนาะอีก11วันนะคะวันนี้ก็แบบไปเล่นน้ำนะคะที่สีลมก่อนไปก็แวะเติมพลังที่เทอร์มินอลนะคะอาหารถูกและดีมีอยู่จริงเนาะสีลมวันนี้คือร้อนมากนะคะอากาศโคตรร้อนนะคะแต่ว่าแบบก็ไปชุ่มฉ่ำเนาะไปเติมเกย์ที่สีลมนะคะที่สุดขากลับก็คือกลับบีทีแล้วแบบหนาวมากนะคะหนาวไปทั้งตัวเพราะอะไรเพราะว่าเสื้อผ้าเปียกนะคะแล้วก็มาเจอแอร์แล้วแอร์แบบแอร์โคตรหนาวแอร์หนาวมากนะคะส่วนใครที่เล่นสงกรานต์นะคะก็ระมัดระวังตัวนะคะเซฟนะคะโอ้ยใครบินรถไว้